สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนเชือกดึงสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้านะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นมาคิต้านะครับเราจะเปลี่ยนด้วยตัวเราเองนะครับนี่ครับใช้งานมานานนะครับมันขาดเราเปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยนเองแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับครับผมได้ไปซื้อเชือกเส้นใหม่มานะครับเราใช้1เม็ดนะครับเส้นนี้ผมซื้อมาในราคา40บาทนะครับของเดิมขาดเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนด้วยตัวเราเองนะครับก่อนอื่นเอาง่ายๆก่อนนะครับก็ถอดตัวนี้ออกใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับหมุนเชือกให้เข้าไปด้านในนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องมีเหล็กแหลมๆยาวๆนะครับแย่เข้าไปจะได้ช่วยเราได้นะครับเราหมุนเข้าก็เริ่มทะลุแล้วนะครับก็หมุนเข้าดังง่ายๆนะครับทะลุแล้วแล้วเราก็มัดให้มันเป็นปมนะครับเพื่อที่จะใช้ดึงสตาร์ทนะครับหลังจากนั้นเราก็ถอดตัวนี้นะครับถอดตัวนี้ออกให้ควงถอดชุดนี้นะครับถอดน็อตออกนะครับ4ตัวเราถอดเองได้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานมานานนะครับเราก็ต้องซื้อเชือกมาไว้นะครับครับต่อดอกง่ายๆอย่างนี้นะครับหลังจากที่เราถอดตัวดึงสตาร์ทออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเชือกนั้นขาดนะครับข้างในตัวนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับเราจะเอาแต่เชือกตัวนี้ออกนะครับดึงเชือกนี้ออกดึงออกทิ้งนะครับแล้วเราก็นำเชือกใหม่นะครับที่เราซื้อมาแล้วก็ใส่ตัวที่ดึงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรานำมาใส่ในรูนี้เลยนะครับครับมันก็จะมีรูอยู่นะครับตรงนี้เพราะนั้นเราก็จะใส่เข้าให้มันถูกช่องนะครับเราใส่เข้าไปเราควรที่จะหาอะไรแย่หน่อยนะครับผมจะใช้อุปกรณ์ที่ผมมีนะครับผมจะแย่ครับก็จะเริ่มเห็นเชือกที่เราแย่เข้ามาแล้วนะครับครับเราก็จะเห็นเชือกแย่เข้ามาในรูแล้วนะครับไม่ยากนะครับท่านผู้ชมสามารถที่ทำได้ด้วยตัวเองนะครับเสร็จแล้วตัวนี้เราก็มัดให้มันดึงแบบไม่หลุดนะครับมัดอีกรอบหนึ่งมัดสักสองรอบเลยนะครับดึงให้มันแน่นเลยนะครับหลังจากนั้นเราดึงดูนะครับเ
ทีนี้เป็นวิธีในการที่เราจะนำเชือกหรือม้วนเข้าไปด้านในนั้นนะครับช่วยเราดึงสตาร์ทได้เราดึงออกใหม่ก็ได้นะครับดึงออกใหม่หมุนมาให้เยอะเลยหมุนให้เยอะเลยนะครับแล้วก็ไปก็ดึงดูนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้เราก็วิธีนะครับวิธีที่จะให้มันตึงมากกว่านี้นะครับเราก็ใช้วิธีนี้นะครับม้วนต่างหากเราก็ใช้วิธีม้วนเพิ่มเติมต่างหากนะครับใช้วิธีเพิ่มช่วยมันนะครับเพิ่มช่วยมันหนึ่งรอบง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้านนะครับนะครับก็จะได้แล้วเวลาเราดึงก็ใช้งานได้นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปประกอบเข้ากับเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องไปหาช่างเราอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะทำได้ซื้อเชือกมาทิ้งไว้เลยนะครับถึงเวลาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้มันขาดง่ายนะครับถ้าเราใช้งานมานานแล้วมันก็เปื่อยยุ่ยขาดได้นะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปใส่กับตัวเครื่องยนต์เลยนะครับครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำฟ้าเดินสตาร์ทนั้นนะครับมาติดตั้งใส่กับเครื่องยนต์นะครับเราก็ดูว่าถ้าเราจะดึงสตาร์ทนะครับก็ใส่ให้ตัวนี้นะครับให้ตัวนี้มันมาเกาะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราดึงสตาร์ทมันก็จะได้หมุนนะครับเราดึงดูก่อนก็ได้นะครับโอเคได้แล้วทีนี้เราก็ขันน็อตนะครับก็เราใส่ให้ครบ4น็อต4ตัวแล้วนะครับทีนี้เราก็ขันให้แน่นเลยนะครับเราขันให้แน่นแล้วทีนี้เราก็มาลองสตาร์ทดูเลยนะครับครับโอเคใช้งานได้นะครับก็เป็นวิธีเปลี่ยนเชือกดึงสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้าอย่างง่ายๆเลยนะครับเราสามารถทำเองได้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ